พายุลูกนี้ตอนนี้ยังไม่ได้ถึงประเทศไทยค่ะเพราะตำแหน่งของพายุโซนร้อนโซเดลนั้นยังอยู่ที่บริเวณนะคะมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะคาดว่าจะเคลื่อนผ่านประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็จะลงสู่ทะเลจีนใต้ในช่วงของวันที่ 21 ตุลาคมนี้หลังจากนั้นนะคะก็จะเคลื่อนขึ้นฝั่งนะคะมาทางประเทศเวียดนามค่ะขณะเดียวกันนะคะตอนนี้ในช่วงของวันที่ 24-25 ตุลาคมนี้แถวๆเวียดนามก็อาจจะมีฝนตกนะคะแล้วก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วตามลำดับนั่นเองค่ะส่วนพายุลูกใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในพื้นที่นะคะหลายจุดนั้นนะคะก็ต้องบอกว่าก็อาจจะส่งผลกระทบกับมวลน้ำได้อย่างเช่นที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาเวลานี้หน่วยงานรัฐต้องวางแผนการบริหารจัดการน้ำแล้วล่ะค่ะเพราะว่าขณะนี้จิสด้านั้นได้วิเคราะห์พื้นที่น้ำท่วมขังนะคะจากภาพถ่ายดาวเทียมระบบเรดาร์นะคะบันทึกภาพในช่วงเช้าของวันที่ 20 ตุลาคมนะคะที่คุณผู้ชมเห็นนะคะเป็นพื้นที่สีฟ้าอ่อนที่เห็นนี่แหละค่ะเป็นพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังนะคะที่บริเวณอำเภอปักธงชัยแล้วก็พื้นที่ที่อำเภอโชคชัยค่ะที่น้ำกำลังจะไหลไปท่วมขังต่อเนื่องค่ะนอกจากนี้นะคะมีการพูดถึงเรื่องของพื้นที่น้ำท่วมของปักธงชัยนั้นลดลงไปแล้วนะคะอยู่ที่ประมาณ 472 ไร่ค่ะแต่ก็พบว่าพื้นที่น้ำท่วมนะคะเพิ่มขึ้นที่อำเภอโชคชัยมากถึง 11,400 ไร่นะคะที่อำเภอโชคชัยนั้นต้องเตรียมพร้อมรับมือกับก้อนน้ำรอบนี้ไว้ด้วยนอกจากนี้นะคะพื้นที่น้ำท่วมขังนะคะยังมีอีกนะคะอยู่ทั้งหมด 15 อำเภอรวมทั้งอำเภอวังน้ำเขียวซึ่งเป็นพื้นที่เหนือเขื่อนลำพระเพลิงซึ่งพบพื้นที่น้ำท่วมเพิ่มขึ้นนะคะมากถึง 319 ไร่นั่นเองนะคะแต่ก็ต้องเฝ้าดูกันต่อไปค่ะแต่ถ้าหากว่าถามว่าในช่วง 1-2 วันนี้แนวโน้มของฝนตกนะคะจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงบอกได้เลยว่าช่วงนี้นะคะฝนอาจจะลดลงเพราะว่าอาจจะสอดคล้องให้เรามีเวลาหายใจนะคะมีการพร่องน้ำลงไปได้บ้างในพื้นที่น้ำท่วมนะคะสำหรับข้อมูลฝนสะสมวันนี้จะเห็นว่าบริเวณพื้นที่นะคะตอนบนของประเทศไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือนะคะภาคอีสานนะคะภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออกเวลานี้นะคะแทบจะไม่มีสีเขียวที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะสีเขียวนั้นเป็นสีของฝนค่ะวันนี้ไม่ค่อยจะมีนักนะคะมีแนวโน้มว่าฝนนั้นอาจจะไม่เยอะแล้วก็จะค่อยๆลดลงค่ะอาจจะส่งผลดีกับสถานการณ์น้ำท่วมเพราะว่าไม่มีฝนตกเข้าไปเพิ่มนะคะแต่พื้นที่ภาคใต้ค่ะการกระจายตัวของฝนนั้นค่อนข้างดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าก็ยังเห็นสีเขียวๆในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะแต่ฝนเกิดขึ้นนั้นนะคะอยู่ที่30-40%ของพื้นที่เท่านั้นเองค่ะส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นหลายพื้นที่ยังเกิดขึ้นอยู่ค่ะโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือนะคะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกนะคะพิจิตรกำแพงเพชรค่ะรวมถึงสุโขทัยแล้วก็จังหวัดตากอีกด้วยนะคะยังมีฝนตกเกิดขึ้นส่วนพื้นที่ทางภาคอีสานนะคะแถวจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬนะคะสกลนครนครพนมค่ะยโสธรนะคะรวมถึงอำนาจเจริญอุบลราชธานีส่วนพื้นที่ภาคกลางค่ะแถวจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีแล้วก็จังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองนะคะส่วนพื้นที่ทางด้านของภาคตะวันออกค่ะก็จะอยู่แถวจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและก็จังหวัดตราดนะคะถือว่าเป็นพื้นที่ที่ยังได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องอยู่ส่วนพื้นที่ทางภาคใต้ค่ะแถวจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและนองพังงาแล้วก็จังหวัดภูเก็ตนั่นเองค่ะจะต้องเฝ้าระวังฝนฟ้าคะนองกันอยู่นะคะคุณผู้ชมคะช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะฝนที่ตกเกิดขึ้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพกันด้วยนะคะอย่างช่วงนี้หลายคนนะคะเวลาที่ฝนตกง่วงนอนบ้างไหมถูกค่ะอย่างเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะทั้งฝนตกทั้งอากาศเย็นดิฉันอยากจะซุกตัวอยู่ในผ้าห่มอุ่นๆ รู้สึกแบบทำร้ายจิตใจการต้องตื่นมาทำงานมากเลยค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่รับประทานอาหารเข้าไปหนังท้องตึงหนังตามันหย่อนและอากาศเย็นๆฝนชื้นๆด้วยต้องง่วงนอนไปตามๆกันค่ะแต่ว่าอาการเหล่านี้นะคะเป็นอาการที่คุณหมอบอกว่าเป็นอีกหนึ่งอาการที่เขาเรียกว่าฟู้ดโคม่านะคะอาการนี้เป็นอาการที่เกิดขึ้นหลังที่เรารับประทานอาหารนะคะกลางวันแล้วก็ทำให้เรารู้สึกง่วงนอนบ่อยๆเริ่มผิดปกติแล้วนะคะวันนี้ดิฉันมีเคล็ดลับดีๆมาฝากเกี่ยวกับเรื่องนี้กันด้วยนะคะต้องบอกว่านะคะทางด้านของนายแพทย์ปิยพันธ์พฤกษาพนิชนะคะผู้เชี่ยวชาญทางโรคทางเดินอาหารคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็เปิดเผยว่าอาการง่วงมากๆหลังอาหารกลางวันเกิดจาก
นะคะหลังทานอาหารมื้อใหญ่ที่ร่างกายใช้พลังงานนะคะในเรื่องของการย่อยอาหารมากนะคะแล้วก็มีการปล่อยพลังงานส่วนอื่นๆนะคะน้อยลงดังนั้นค่ะร่างกายจึงหลั่งสารอินซูลินเพื่อให้น้ำตาลอยู่ในระดับปกติซึ่งจริงๆแล้วนะคะอินซูลินนั้นทำให้สมองขับสารเซโรโทนินแล้วก็เมลาโทนินนะคะทำให้เกิดอาการง่วงได้ง่ายค่ะโดยเฉพาะอวัยวะต่างๆของร่างกายนั้นก็จะรู้สึกนะคะทำให้มีปฏิกิริยานะคะหมดเรี่ยวแรงแล้วก็เหนื่อยง่ายนั่นเองค่ะใครที่กำลังเป็นอยู่ในขณะนี้นะคะต้องบอกว่าไม่ต้องตกใจเพราะจะมีวิธีแก้ไขในเรื่องของอาการฟู้ดโคม่านี้อยู่เหมือนกันนะคะเพียงแค่กินอาหารแต่พอดีเคี้ยวให้ช้าลงนะคะแต่ว่าต้องเลี่ยงอาหารน้ำตาลสูงค่ะให้เน้นทานผักผลไม้ไขมันดีพอกินแล้วนะคะก็ต้องหากิจกรรมทำเบาๆหน่อยนะคะเพื่อเคลื่อนไหวร่างกายเพียงเท่านี้นะคะอาการก็จะดีขึ้นมาเท่านั้นเองค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะที่นำมาฝากกันนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาการค่ะที่หลายคนนั้นอาจจะเป็นอยู่ก็ต้องรีบปรับตัวในเรื่องของการรับประทานอาหารในช่วงเวลานี้นะคะฝนตกนะคะเกิดขึ้นง่วงนอนเกิดขึ้นก็อย่างน้อยเดี๋ยวจะเข้าสู่ฤดูหนาวหลายคนอาจจะอยากนอนมากกว่านี้นะคะค่ะก็ถ้าอยากนอนหรือว่ารู้สึกมีอาการฟู้ดโคม่าอย่างที่คุณนิตยาบอกขยับร่างกายนิดนึงเอ็กซ์ไซส์หน่อยนะคะอยู่ออฟฟิศก็ทำได้ค่ะจริงๆแล้วพฤติกรรมของการรับประทานอาหารเนี่ยเกี่ยวเหมือนกันนะคะคุณหมอแนะนำบอกว่าต้องค่อยๆทานค่อยๆเคี้ยวคำหนึ่งเนี่ยเคี้ยวนานๆเคี้ยวให้ละเอียดค่ะมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกอิ่มเร็วทานน้อยลงไม่ได้ทานจนอิ่มเกินไปมันก็จะช่วยลดอาการง่วงนอนหลังจากรับประทานอาหารกลางวันได้อีกวิธีหนึ่งคุณวนิสาถ้ารู้สึกรับประทานแล้วมันเยอะเกินไปคุณผู้ชมลองลุกขึ้นยืนดูบ้างเพราะบางทีเรานั่งเนี่ยกระเพาะเรามันห่อตัวอยู่พอยืนแล้วเรารู้สึกมันหนักมันอิ่มขึ้นนะคะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเคล็ดลับของสาวสวยเขาใช้กัน ก็ต้องบอกสาวสวยเลยเพราะว่าหุ่นสแลนเดอร์มากกว่าดิฉันมากเลยนะคะทั้งสองท่านค่ะขอบคุณคุณนิตยาค่ะ